อนนี้เราอยู่ที่หาดทรายแก้วนะคะที่จังหวัดชลบุรีใช่ไหมคะโอ้ยตอนนี้คลื่นกำลังซัดมานะคะน้ำทำไมคะน้ำเป็นไงบ้างคะน้ำทะเลใสมากนะคะน้ำใสมากเลยนะคะพี่เอามือพี่ในน้ำสิคะพี่เอามือพี่ในน้ำนี่ค่ะน้ำใสมากเลยค่ะพี่เล่นมานานแล้วแหละลืมไลค์ขึ้นได้เราอาจจะกระโดดท่านนี้เลยนะคะอันนี้พวกเรากำลังอยู่ในอะไรเชือกอยู่ทะเลนี่ค่ะคนเยอะมากคนเยอะมากเลยไม่เยอะเท่าไหร่ตรงนู้นเยอะมากเลยเขาอยู่ตรงนู้นค่ะมีสัตว์ประหลาดลอยอยู่ข้างหลังค่ะเป็นพ่อพี่เองจะล้มจะจมน้ำเหลือเล่นจะเสร็จจากพวกเรากำลังอยู่ในเชือกที่เขาทุ่นเขาเรียกว่าทุ่นในทุ่นนะคะส่วนเราตอนแรกเราก็เล่นนอกทุ่นแต่ว่าตอนนี้คุณแม่ชวนมาเล่นในทุ่นพวกเราก็เลยมาเล่นกันไปมันมีทุ่น2 ชั้นเรามาเล่นชั้นที่2ค่ะอันนี้เรามาเล่นชั้นที่2นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุ่นกับเตาน้ำทะเลเข้าปากเค็มปีเลยคุณพ่อค่ะน้ำทะเลเข้าปากหนูทำไมวันนี้โชคร้ายจังเลยได้แต่น้ำทะเลมีพายุด้วยค่ะนี่ค่ะพายุเกยตื้นนะคะทะเลใสมากเลยนะคะนี่คือน้ำใสเย็นไหมคะเย็นแล้วก็ตอนนี้คลื่นกำลังซัดนู่นตรงนู้นดีกว่าเพราะว่าตรงนู้นฟิวแบบนี้เลยคุณพ่อมาเล่นงั้นตอนนี้ทำไมคะดูก่อนไม่เห็นค่ะตอนนี้ทำไมคะอย่าเพิ่งบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวกล้องเปียกน้ำบ๊ายบายเดี๋ยวกล้องเปียกน้ำเลิกอยู่อย่าลืมติดตามนะคะว่าพี่อิ่มเอมจะไปทำอะไรแล้วต่อไปนะคะในอิ่มเอมอะไรคะในอิ่มเอมLove My Family ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดติดตามด้วยนะคะ